สวัสดีชาวโลกวันนี้ตามสัญญาเอาไว้แต่ไม่มีแขกพิเศษที่บอกไว้นะเพราะไม่ได้มาสวัสดีชาวโลกวันนี้เราจะมาทำลิฟต์กันเหมือนเดิมนั่นแหละแต่วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศแม่เราขี้เกียจเช็ดครัวเราจะทำลิฟต์กันก่อนใส่อะไรก็ได้นี่นี่ใส่น้ำมันลงไปไฟปานกลางควันออกมาแล้วโอเคมันเริ่มกันแล้วนะใส่ลงไปใส่ลงไปหมดเลยแหละไม่ต้องอะไรนักหนานี่เดี๋ยวไฟทำไมมันเงียบไปวะเมื่อกี้ใส่มันชูชีเลยเนี่ยโอ้โหกลิ่นก็หอมชอบดมทำไมไม่ได้กลิ่นเลยทำไมเราต้องแผ่ให้มันสุกเร็วๆแผ่เองไม่มีใครแผ่ให้ไอชิ้นนี้ดูสุกเร็วจังหรือว่าดูยังไม่สุกกว่าไม่รู้ดูไม่ออกโอ้สุกแล้วข้างล่างสุกแล้วด้านนี้บ้างอันนี้ด้านนี้สุกยังอีกนิดนึงด้านนี้เกือบอีกนิดนึงด้านนี้อย่างนี้คือสุกนิดนึงเอาไปเลยให้มันทั่วชิ้นนี้กระดูกเยอะเกือบแล้วน่ะชิ้นนี้มันกระดูกเยอะเพิ่งเห็นนะเนี่ยอันนี้กระดูกน้อยอันนี้เนื้อแท้ๆเนื้อแท้สเนคหรือพีเกอร์สเนคกับพีนี่หั่นเอาพวกแครอทถอยไปหั่นยากไม่ต้องมีคำถามนะหั่นไงจะหั่นก็หั่นแบบนั้นหั่นแบบสามเหลี่ยมก็แล้วแต่คุณเดี๋ยวใส่ไปก่อนหั่นยังไงก็หั่นตามใจคุณใส่พร้อมกับแครอททำเป็นน้ำซอสไม่เอาดีกว่าใส่แยกหั่นน้ำตาไม่ไหลใส่แว่นคนใส่แว่นน้ำตาไม่ไหลแต่รู้สึกว่าเหมือนจะไหลเฮ้ยมันยังไงก็ไม่รู้เหมือนจะไหลแต่ไม่รู้ใช่หอมที่ใส่หรือเปล่าแต่รู้สึกแบบอะไรก็ไม่รู้บอกไม่ถูกบอกไม่ถูกหอมใหญ่ช่วยทำให้ซอสของเราหวานขึ้นแมงวันหลังไม่ต้องอยากออกYouTubeอะไรให้มากนะโอเคแล้วนั่งฉีกแครอทอยู่แต่ไม่ใช้มีดเบื่อใช้มีดกลัวใช้มีดกลัวมันโดนมือระหว่างนี้เราก็มาจัดจานลิฟต์กันลิฟต์Green Oak วางไว้แค่มุมเดียวดีกว่ามั้งเอาแค่นี้ก็พอทีนี้มาที่หมูหรือว่าลิฟต์นั่นเองใส่จานตรงนี้แล้วกัน เราจะให้มันดูน่ากิน
ถ้าดูไม่น่ากินก็ไม่รู้จะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ต้องพูดถึงมันหรอกน่ารำคาญแล้วก็จัดให้มันสวยๆนี่เกือบเสร็จแล้วเกือบจะวางหมูเสร็จแล้วเหลือชิ้นเดียวเดี๋ยวเอาขยับไปหน่อยโอ้ลืมไปมันต้องหันให้กระดูกเข้าจานไม่งั้นมันไม่กล้าใช้มือร้อนเพราะเพิ่งทำให้มันสุกมา make sense เนาะโอ้ยทีนี้เช็ดจานกันหน่อยจะได้ดูสวยๆไม่งั้นมันจะอุบาททีนี้มาทำหมูสับน้ำมันเรามานั่งปั่นหมูกันไม่ต้องหนามากไม่งั้นมันสุกช้าแค่นี้น่าจะโอเคโอ้ยอันนี้เราปั้นหมูเสร็จแล้วนี่จังเดี๋ยวซอสราดซี่โครงเราจะมาทำหลังจากนี้นี่คือส่วนผสมนี่ดูดิเยอะเนาะโอเคเราจะใส่ส่วนผสมอะไรก็ใส่ไปเลยขอให้กินอร่อยก็พอ It's cooking you know today I cooked a minced pork for dinner you know dinner garden it is done okay it is a minced pork and I already cook it I take it to meat cake it is cooked